ตี๋ยวไก่มากินก๋วยเตี๋ยวไก่เอาวุ้นเส้นเตี๋ยวไก่วุ้นเส้นมีผักครับนี่ ลมแรงนิดนึง แรงมากโอ้ย อะไรครับ ต่างที่ยืนดูเด็กเล่นเมื่อกี้ ลมแรงมาก เพื่อไก่ ได้ยินเสียงลมเลยมั้งเกี่ยวสังกะสีนั่นจัง คือมะระเต้นกันเลยทั้งหนึ่ง วุ้นเส้นก็เนี่ยมะระกินเยอะๆมะระมาจากห้องอำเภอไหมจะไปดูอะไรไหมอ่ะแสบนะเอาทิชชู่เช็ดก่อนดีนะตัวมันเก่งลมด้วยนะเมื่อกี้